สวัสดีค่ะ ฉันอยากซื้อทัวร์เที่ยวปางช้างค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันอยากซื้อทัวร์เที่ยวปางช้างค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจไปปางช้างที่ไหนคะ สวัสดีค่ะ สนใจไปปางช้างที่ไหนคะ ฉันอยากไปปางช้างที่แม่วางค่ะ ฉันอยากไปปางช้างที่แม่วางค่ะ ดีค่ะ ที่แม่วางมีธรรมชาติสวยมาก ดีค่ะ ที่แม่วางมีธรรมชาติสวยมาก โปรแกรมทัวร์มีอะไรบ้างคะ โปรแกรมทัวร์มีอะไรบ้างคะ มีขี่ช้าง เดินป่า อาบน้ำช้าง และให้อาหารช้างค่ะ มีขี่ช้าง เดินป่า อาบน้ำช้าง และให้อาหารช้างค่ะ ใช้เวลาทั้งวันไหมคะ ใช้เวลาทั้งวันไหมคะ เป็นโปรแกรมครึ่งวันค่ะ เป็นโปรแกรมครึ่งวันค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ ราคาเท่าไหร่คะ คนละ 1,200 บาทค่ะ รวมรถรับส่ง คนละ 1,200 บาทค่ะ รวมรถรับส่ง รถจะมารับกี่โมงคะ รถจะมารับกี่โมงคะ รถจะมารับตอน 7 โมงเช้าค่ะ รถจะมารับตอน 7 โมงเช้าค่ะ ฉันต้องรอที่ไหนคะ ฉันต้องรอที่ไหนคะ กรุณามารอที่หน้าสำนักงานนี้ค่ะ กรุณามารอที่หน้าสำนักงานนี้ค่ะ ดีค่ะ ฉันจะมาที่นี่ตอนเช้า ดีค่ะ ฉันจะมาที่นี่ตอนเช้า ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ ฉันมารอรถทัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ฉันมารอรถทัวร์ค่ะ สวัสดีค่ะ รถกำลังจะมาถึงค่ะ สวัสดีค่ะ รถกำลังจะมาถึงค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ ใช่ค่ะ เหมาะกับการเที่ยวธรรมชาติ ใช่ค่ะ เหมาะกับการเที่ยวธรรมชาติ สวัสดีครับ ไปปางช้างแม่วางใช่ไหมครับ สวัสดีครับ ไปปางช้างแม่วางใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เชิญขึ้นรถได้เลยครับ เชิญขึ้นรถได้เลยครับ ใช้เวลาเดินทางนานไหมคะ ใช้เวลาเดินทางนานไหมคะ ประมาณ1ชั่วโมงครับ ประมาณ1ชั่วโมงครับ ระหว่างทางวิวสวยมากค่ะ ระหว่างทางวิวสวยมากค่ะ แม่วางมีภูเขาและป่าเยอะครับ แม่วางมีภูเขาและป่าเยอะครับ ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ อีกไม่นานก็ถึงแล้วครับ อีกไม่นานก็ถึงแล้วครับ สวัสดีค่ะ ที่นี่คือปางช้างใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ที่นี่คือปางช้างใช่ไหมคะ ใช่ครับยินดีต้อนรับครับ
ใช่ครับ ยินดีต้อนรับครับ ฉันจองโปรแกรมขี่ช้างไว้แล้วค่ะ ฉันจองโปรแกรมขี่ช้างไว้แล้วค่ะ ขอดูชื่อหน่อยครับ ขอดูชื่อหน่อยครับ ชื่อชัญญาค่ะ ชื่อชัญญาค่ะ เจอแล้วครับ โปรแกรมครึ่งวัน เจอแล้วครับ โปรแกรมครึ่งวัน สวัสดีครับ ผมชื่อสมชาย เป็นควานช้าง สวัสดีครับ ผมชื่อสมชาย เป็นควานช้าง สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ควานช้างคืออะไรคะ ควานช้างคืออะไรคะ คือคนที่ดูแลและฝึกช้างครับ คือคนที่ดูแลและฝึกช้างครับ คุณดูแลช้างมานานแค่ไหนแล้วคะ คุณดูแลช้างมานานแค่ไหนแล้วคะ ประมาณ15 ปีครับ ประมาณ15 ปีครับ ช้างเป็นสัตว์สำคัญของประเทศไทย ช้างเป็นสัตว์สำคัญของประเทศไทย จริงเหรอคะ จริงเหรอคะ ในอดีตช้างใช้ในสงครามและงานป่าไม้ ในอดีตช้างใช้ในสงครามและงานป่าไม้ ตอนนี้ใช้เพื่อการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ตอนนี้ใช้เพื่อการท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ใช่ครับ และเพื่อการอนุรักษ์ด้วย ใช่ครับ และเพื่อการอนุรักษ์ด้วย ก่อนเริ่มกิจกรรม ผมขออธิบายข้อควรระวังครับ ก่อนเริ่มกิจกรรม ผมขออธิบายข้อควรระวังครับ ดีค่ะ ดีค่ะ กรุณาอย่ายืนด้านหลังช้าง กรุณาอย่ายืนด้านหลังช้าง ค่ะ ค่ะ อย่าจับหางช้าง และอย่าใช้แฟลชถ่ายรูป อย่าจับหางช้าง และอย่าใช้แฟลชถ่ายรูป เข้าใจแล้วค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ตอนนี้เราจะขึ้นช้างนะครับ ตอนนี้เราจะขึ้นช้างนะครับ ช้างสูงมากเลยค่ะ ช้างสูงมากเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะครับ ช้างเดินช้า ไม่ต้องกลัวนะครับ ช้างเดินช้า เราจะขี่ช้างไปกี่กิโลหรอคะ เราจะขี่ช้างไปกี่กิโลหรอคะ ประมาณ2 กิโลเมตรครับ ประมาณ2 กิโลเมตรครับ ช้างเชือกนี้ชื่ออะไรคะ ช้างเชือกนี้ชื่ออะไรคะ ชื่อมะลิครับ ชื่อมะลิครับ อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่คะ ประมาณ25 ปีครับ ประมาณ25 ปีครับ เราจะข้ามลำธารด้วยใช่ไหมคะ เราจะข้ามลำธารด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านลำธารข้างหน้า ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะเดินผ่านลำธารข้างหน้า วิวภูเขาสวยมากค่ะ วิวภูเขาสวยมากค่ะ ตอนนี้เราจะพาช้างไปอาบน้ำที่ลำธารครับ ตอนนี้เราจะพาช้างไปอาบน้ำที่ลำธารครับ ดีค่ะ ดีค่ะ น้ำใสมากเลยค่ะ
น้ำใสมากเลยค่ะ น้ำจากภูเขาครับ น้ำจากภูเขาครับ ฉันช่วยอาบน้ำได้ไหมคะ ฉันช่วยอาบน้ำได้ไหมคะ ได้ครับ ใช้ขันตักน้ำราดตัวช้าง ได้ครับ ใช้ขันตักน้ำราดตัวช้าง อุ๊ยเขาพ่นน้ำใส่ฉันค่ะ อุ๊ยเขาพ่นน้ำใส่ฉันค่ะ เขากำลังเล่นกับคุณครับ เขากำลังเล่นกับคุณครับ ตอนนี้เราจะให้อาหารช้างครับ ตอนนี้เราจะให้อาหารช้างครับ ฉันป้อนกล้วยได้ไหมคะ ฉันป้อนกล้วยได้ไหมคะ ได้ครับ ป้อนกล้วยที่งวงช้างได้เลยครับ ได้ครับ ป้อนกล้วยที่งวงช้างได้เลยครับ สนุกมากเลยค่ะ สนุกมากเลยค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ ขอบคุณที่มาเที่ยวครับ ขอบคุณที่มาเที่ยวครับ ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับช้างมากขึ้นค่ะ ฉันรู้สึกใกล้ชิดกับช้างมากขึ้นค่ะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ